วัสดีครับเพื่อนๆชาวสองล้อทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในกลิ่นอายความคลาสสิกชอบความดิบเท่และดีไซน์ที่ท้ายสั้นเบาะนั่งเดี่ยวที่ไปไหนก็มีแต่คนมองแน่นอนว่ารถในฝันของคุณต้องมีชื่อของบ็อกเบอร์หรือคัสตอมครูเซอร์อยู่ในนั้นแน่ๆครับแต่พอจะควักเงินซื้อจริงๆหลายคนถึงกับปวดหัวเพราะในตลาดตอนนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจตั้งแต่งบ 200,000 ต้นๆไปจนถึงเกือบล้านวันนี้เราเลยจับเอา5รุ่นฮิตมารวมกันตรงนี้ครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่ขี่ง่ายอย่าง Honda Rebel 300 และ Rebel 500 ขยับมาที่สายผู้ดีอังกฤษสุดเงียบอย่าง Triumph Bonneville Bobber และ 2 ตำนานจากฝั่งอเมริกัน Harley Davidson Street Bob กับ Indian Scout Bobber คลิปนี้มีเพื่อนสมาชิกขอมาผมจึงมาเปรียบเทียบให้แบบม้วนเดียวจบทั้งสเปคเครื่องยนต์ดีไซน์จุดเด่นจุดด้อยและเปรียบเทียบกันชัดๆว่าบ็อกเบอร์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์และทำให้เงินในกระเป๋าเราจะไปจบที่คันไหนถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปลุยกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เจ้าตลาดที่ทำให้กระแสบ็อกเบอร์ในไทยเข้าถึงง่ายสุดๆกับ Honda Rebel 300 และ Rebel 500 ทั้ง2คันนี้ใช้โครงสร้างตัวถังภายนอกแทบจะเหมือนกัน 100%ดีไซน์มาในแนวโมเดิร์นบ็อกเบอร์ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัวไฟหน้ากลมแบบ LED สีดวงที่เป็นเอกลักษณ์ถังน้ำมันทรงหยดน้ำหลบข่าวและเบาะนั่งที่ต่ำมากๆเพียง690มิลลิเมตรเท่านั้นครับใครขี่ก็ขาถึงมั่นใจแน่นอนครับสเปคเครื่องยนต์ Rebel 300 เครื่องยนต์4จังหวะ1 สูบ286ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพละกำลัง 25.74 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 25.5 นิวตันที่ 6,000 รอบต่อนาทีระบบหัวฉีด PGM-FI เกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมระบบ Acid and Slipper Clutch ช่วยให้การคลัตช์นิ่มขึ้นและป้องกันล้อล็อกขณะลดเกียร์ลงกระทันหันและมีรุ่นที่มาพร้อมระบบ E-Clutch ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องบีบก้านคลัตช์ขับเคลื่อนด้วยโซ่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 11.2 ลิตรอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 33-35 กิโลเมตรต่อลิตร Rebel 500 เครื่องยนต์4จังหวะ2 สูบเรียง471ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพละกำลัง 45.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 44.6 นิวตันที่ 6,000 รอบต่อนาทีหัวฉีด PGM-FI เกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมระบบ Acid and Slipper Clutch เช่นเดียวกับตัว Rebel 300 แต่ Rebel 500 ยังไม่มีรุ่น E-Clutch นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 12 ลิตรอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตรทั้ง2รุ่นนี้ความต่างคือเครื่องยนต์ครับ Rebel 300 เป็นสูบเดียวขี่ในเมืองคล่องตัวประหยัดน้ำมันสุดๆส่วน Rebel 500 เป็น2 สูบเรียงล็อกเดียวกับตระกูล 500 ซีรีส์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอัตราเร่งและเสียงเครื่องจะมีความนุ่มลึกและบิดติดมือกว่า Rebel 300 อย่างชัดเจนเวลาเดินทางไกลระบบเบรก ABS ทั้งหน้าหลังเบรกหน้าจานดิสเบรกเดี่ยว Caliper Nissin แบบ Axial Mount 2 ลูกสูบเบรกหลังจานดิสเบรกเดี่ยว Caliper Nissin แบบ Axial Mount 1 ลูกสูบจุดเด่น Rebel ทั้ง2รุ่นขี่ง่ายมากน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับกลุ่มเดียวกันค่าบำรุงรักษาถูกศูนย์บริการเพียบและของแต่งล้นตลาดจุดด้อยช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานค่อนข้างนิ่มไปหน่อยและดีไซน์แฮนด์กับที่พักเท้าเดิมๆหลายคนบ่นว่าขี่ไกลๆแล้วแอบเมื่อยหลังต้องหาของมาแต่งใหม่ถึงจะขี่ทางไกลสบายขึ้นรวมถึงเสียงท่อเดิมของทั้ง2รุ่นที่อาจจะยังไม่เร้าใจสายโหดเท่าไหร่นักแต่คนที่ชอบแบบไม่ดังมากน่าจะถูกใจครับขยับมาที่งานศิลปะเคลื่อนที่จากอังกฤษกันบ้างครับ Triumph Bonneville Bobber คันนี้คือรถที่หยิบเอาดีไซน์ยุค 1940 มาปัดฝุ่นใหม่ได้อย่างไร้ที่ติจุดเด่นที่สุดคือเบาะลอย Floating Seat ที่ปรับระดับได้และโครงรถท้ายแข็งจำลองแบบ Hardtail Look แต่จริงๆเขาซ่อนโชคอัพเดี่ยวไว้ใต้เบาะได้อย่างแนบเนียนงานประกอบและรายละเอียดต่างๆเช่นเรือนไม้ปรับองศาได้หรือตัวเคสเครื่องยนต์บอกเลยว่าพรีเมียมทุกจุดครับเครื่องยนต์ไฮท็อก4 จังหวะ2 สูบเรียง 1,200 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้
พละกำลัง 76.9 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาที บางโฉมเคลมที่ 78 แรงม้าหรือ 80 แรงม้าซึ่งขึ้นอยู่กับการปรับจูนของแต่ละรุ่นปีครับแรงบิดมหาศาล 106 นิวตันที่รอบต่ำเพียง 4,000 รอบต่อนาทีหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคลัตช์แบบเปียกมัลติดิสพร้อมระบบช่วยผ่อนแรง Torque Assist Clutch ขับเคลื่อนด้วยโซ่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 12 ลิตรตัวปี 2026 อัพถังน้ำมันขึ้นเป็น 14 ลิตรอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตรเครื่องยนต์พิกัด 1,200 ซีซีตัวนี้ให้แรงบิดที่หนักหน่วงสะใจมากครับแถมซุ้มเสียงที่ออกจากท่อไอเสียคู่ทรงแจกันนั้นเร้าใจแบบสุขุมนุ่มลึกตามสไตล์ผู้ดีอังกฤษระบบเบรก ABS หน้าหลังใช้คาลิปเปอร์จากแบรนด์ชั้นนำเบรกหน้าจานดิสเบรกคู่คาลิปเปอร์ Brembo แบบ Axial Floating Caliper ข้างละ 2 ลูกสูบเบรกหลังจานดิสเบรกเดี่ยวคาลิปเปอร์ Nissin แบบ Axial Sliding Caliper 1 ลูกสูบจุดเด่นดีไซน์สวยสะกดสายตางานประกอบเนียบระดับพรีเมียมล้อแบบซี่ลวด 32 ซี่ขนาด 16 นิ้วเทคโนโลยีช่วยเหลือครบครันโหมดการขับขี่ Cruise Control Traction Control แรงบิดสูงที่รอบต่ำทำให้ขี่สนุกมากจุดด้อยถังน้ำมันจุแค่ 12 ลิตรแม้ตัวปี 2026 อัพถังเป็น 14 ลิตรแล้วแต่ด้วยเครื่องยนต์พิกัด 1,200 ซีซีเดินทางไกลก็ต้องแวะปั๊มบ่อยอยู่ดีครับบอกเป็นแบบบ่อเดี่ยวแท้ๆจากโรงงานซ้อนท้ายไม่ได้เลยถ้าไม่แต่งเพิ่มและราคาตัวรถรวมถึงค่าเช็คระยะตามสไตล์รถยุโรปที่ค่อนข้างสูงครับข้ามไปฝั่งอเมริกากันต่อครับกับ Indian Scout Bobber คันนี้คือการตีความคำว่า Bobber ให้ดูสปอร์ตและล้ำสมัยขึ้นครับตัวรถจะดูเตี้ยๆล่ำๆบึกๆบังโคลนหน้าและท้ายถูกตัดสั้นกุดกระจกปลายแฮนด์ดีไซน์เท่จากโรงงานท่อไอเสียสีดำด้านขนานไปกับตัวรถเป็นรถที่จอดนิ่งๆก็ดูเหมือนกำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วครับเครื่องยนต์ V-twin 2 สูบ 60 องศา 4 จังหวะ 1,133 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพละกำลัง 100 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 108 นิวตันที่ 6,300 รอบต่อนาทีหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์เกียร์ธรรมดา 6 สปีดแบบเฟืองคงที่ทำงานร่วมกับคลัตช์ปิดแบบหลายแผ่นที่เรียกว่า Wet Multi-Plate Clutch ขับเคลื่อนด้วยสายพานถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 13 ลิตรอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 20-25 กิโลเมตรต่อลิตรเครื่องยนต์ V-twin ของอินเดียนตัวนี้เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำเต็มระบบครับนิสัยเครื่องจะต่างจากฮาร์เลย์ชัดเจนคือขี่นุ่มนวลกว่าแต่รอบจัดกว่าและลากรอบได้สนุกสะใจให้แรงม้ามาถึง100ตัวขี่สนุกทั้งในเมืองและนอกเมืองครับระบบเบรก ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังโดดเด่นด้วยจานเบรกขนาดเท่ากันทั้ง2ล้อเบรกหน้าจานดิสเบรกเดี่ยวคาลิปเปอร์2ลูกสูบเบรกหลังจานดิสเบรกเดี่ยวคาลิปเปอร์1ลูกสูบจุดเด่นเครื่องยนต์แรงม้าสูงรอบจัดขี่สนุกและสมูทดีไซน์ดิบดุดันเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครบนท้องถนนล้อขนาด 16 นิ้วและยางแก้มกว้างช่วยเสริมสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Scout Bobber โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพให้การขับขี่ที่ราบรื่นและสไตล์ที่โดดเด่นศูนย์ถ่วงต่ำมากทำให้ควบคุมง่ายแม้รถจะมีน้ำหนักพอสมควรจุดด้อยโชคหลังเดิมๆมีระยะยุบตัวค่อนข้างน้อยมากประมาณ 2 นิ้วเจอหลุมในไทยทีมีจุกครับถ้านั่งเป็นแบบพักเท้ายื่นไปข้างหน้า forward control และแฮนด์ที่หมอบต่ำทำให้คนตัวสั้นอาจจะต้องเอื้อมเยอะเลยทำให้ไม่ง่ายหน่อยนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 13 ลิตรเดินทางไกลต้องแวะปั๊มบ่อยถ้าพูดถึงคำว่า Bobber แล้วไม่มีแบรนด์นี้คงโดนคนดูปารองเท้าใส่แน่นอนครับนี่คือ Harley Davidson Street Bob มันคือจิโกอเมริกันในคราบรถโรงงานดิบเถื่อนและดุดันมาพร้อมแฮนด์ทรงสูงมินิเอฟที่ทำให้ท่านั่งของคุณดูเท่และกวนสุดๆตัดบังโคลนท้ายสั้นตามสไตล์ Bobber ขนาดแท้เครื่องยนต์ Milwaukee V-twin 2 สูบ 45 องศา 4 จังหวะ 1,868 ซีซีใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันพละกำลัง 94 แรงม้าที่ 5,020 รอบต่อนาทีแรงบิดระดับปีศาจ 161 นิวตันที่รอบต่ำเพียง 3,000 รอบต่อนาทีหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ระบบเกียร์แบบครูซไรด์6 สปีดทำงานร่วมกับคลัตช์แบบสายพานและแผ่นปิดหลายแผ่นขับเคลื่อนด้วยสายพานและมีระบบควบคุมการเลื่อนถลายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพขนาดลดเกียร์ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 13.2 ลิตรอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร
หัวใจหลักคือเครื่องยนต์ Milwaukee Edge ลูกโตตัวนี้ครับเสียงสตาร์ทและจังหวะการเดินเบาที่เป็นเอกลักษณ์บิดคันเร่งถี่ตัวรถแทบปลิวแรงบิดมหาศาลขี่สนุกสะใจสายฮาร์ดคอร์รับรองว่ากรี๊ดแน่นอนครับมีระบบตัดการทำงานของกระบอกสูบ EITMS เมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดขณะจอดนิ่งเช่นรถติดระบบนี้จะตัดการทำงานของกระบอกสูบด้านหลังเพื่อลดการปล่อยความร้อนออกมาโดนขาผู้ขับขี่และจะกลับมาทำงานปกติทันทีเมื่อบิดคันเร่งระบบเบรก ABS มาพร้อมจานดิสเบรกเดี่ยวทั้งล้อหน้าและล้อหลังโดยเน้นคาลิเปอร์สมรรถนะสูงของ Harley เองที่ออกแบบมาให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจเบรกหน้าดิสเบรกเดี่ยวพร้อมคาลิเปอร์แบบฟิกคาลิเปอร์4ลูกสูบเบรกหลังดิสเบรกเดี่ยวพร้อมคาลิเปอร์แบบ floating caliper 2 ลูกสูบจุดเด่นเครื่องยนต์ใหญ่สะใจแรงบิดมหาศาลแบรนด์ระดับตำนานที่ซื้อง่ายขายคล่องขี่ไปไหนใครก็รู้จักและแฮนด์สูงที่ให้ท่าขับขี่ที่เท่แบบไม่ซ้ำใครจุดด้อยด้วยแฮนด์ที่สูงทำให้ต้านลมมากเวลาขี่ด้วยความเร็วสูงตัวรถมีน้ำหนักค่อนข้างมากประมาณ297กิโลกรัมการมุดรถติดในเมืองต้องใช้ทักษะสูงและความร้อนจากเครื่องยนต์วีทวินขนาดใหญ่ที่กัดเกือบ2ลิตรที่แผ่ออกมาใส่ขาค่อนข้างเยอะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด13ลิตรเดินทางไกลต้องแวะปั๊มบ่อยสรุปให้ฟังกันชัดๆตรงนี้เลยครับสำหรับใครที่ยังเลือกไม่ได้ให้เลือกตามโจทย์ชีวิตแบบนี้ครับถ้าคุณเป็นมือใหม่เพิ่งเข้าวงการหรืออยากได้รถที่ขี่ใช้งานได้ทุกวันดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกงบสบายกระเป๋าไปจบที่ Honda Rebel 300หรือแนะนำว่าเพิ่มเงินอีกนิดไป500จะจบยาวๆเพื่อพละกำลังเวลาเดินทางไกลหรือถ้าใจถึงจะขึ้นไปตัว 1,100 เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าถามตัวผมเองชอบ Rebel 300 รุ่น E-Clutch มากๆจากที่ได้ทดสอบขับขี่ตอนเปิดตัวบอกเลยครับว่าฟินสุดๆถ้าคุณชอบความเพอร์เฟกต์หลงไหลในงานดีไซน์สไตล์อังกฤษงานประกอบเนียบๆขี่แล้วดูเป็นสุภาพบุรุษมาสเท่คำตอบเดียวคือ Triumph Bonneville Bobber ครับคันนี้จอดอยู่บ้านเฉยๆนั่งมองก็มีความสุขแล้วถ้าคุณชอบความสปอร์ตดุดันดิบๆล้ำๆแต่อยากได้เครื่องยนต์ที่นุ่มนวลเทคโนโลยีทันสมัยรอบเครื่องยนต์จัดจ้านขี่แหวกแนวไม่ซ้ำใครให้เลือก Indian Scout Bobber ครับดุสะใจแน่นอนแต่ถ้าคำตอบของคุณคือความคลาสสิกแบบอเมริกันขนาดแท้ชอบเสียงเครื่องยนต์สะเทือนเลื่อนลั่นแรงบิดหนักหน่วงและต้องการคุณค่าของแบรนด์ระดับตำนานก้าวข้ามไปให้สุดที่ Harley Davidson Street Bob เลยครับถึงจะเจ็บแต่มันจบของจริงแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบคันไหนใน5คันนี้หรือใครขี่รุ่นไหนอยู่คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับว่าใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อช่วยให้เพื่อนๆคนอื่นๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าชอบคลิปเจาะลึกเปรียบเทียบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องแมวเที่ยวไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพารถรุ่นไหนมาแบทเทิลกันอีกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ